การสาระจากคนไร้สาระ EP 1ใน EP นี้นะคะเราจะไม่ให้สาระอะไรแก่ท่านผู้ชมนะคะไปดูกันเลยค่ะไปฮิปโปโปเตมัสหรือเรียกสั้นๆว่าฮิปโปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้ายฉุนเฉียวมากโดยเฉพาะในช่วงผสมพันธุ์ตัวผู้จะสู้กันอย่างรุนแรงเมื่อตกใจหรือได้รับบาดเจ็บจะดุร้ายมากหรือในวันที่อากาศร้อนฮิปโปโปเตมัสโดยเฉพาะตัวผู้จะดุร้ายและฮิปโปที่เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะดุร้ายตลอดเวลาด้วยความห่วงลูกค่ะฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างอ้วนกลมใหญ่เทอะทะเหมือนหมูมีจุดเด่นคือมีส่วนหัวใหญ่และปากกว้างมากภายในปากมีเขี้ยวล่างยาวโค้งมากที่มีความยาวถึง40เซนติเมตรและยาวได้มากที่สุด50เซนติเมตรซึ่งเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้และป้องกันตัวค่ะกวางนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและกวางมีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มานานแล้วแต่ยุคที่มีการล่าสัตว์เพื่อนำมาทำเป็นอาหารเอาหนังมาทำเครื่องนุ่งห่มต่อมาได้มีการนำกวางมาเป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อบริโภคค่ะกวางมีลักษณะขนยาวหยาบสีน้ำตาลตัวผู้มีเขาเป็นแขนงผัดเขาปีละ1ครั้งตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าและไม่มีเขาลักษณะเขาตันไม่กลวงเป็นเกลียวบางชนิดอาจแตกแขนงได้มากเหมือนกิ่งไม้ไม่มีถุงน้ำดีชอบอยู่ตามลำพังตัวเดียวยกเว้นฤดูผสมพันธุ์กินใบไม้อ่อนหญ้าอ่อนค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะในสาระจากคนไร้สาระ EP 1นะคะ EP ต่อไปจะมีอะไรให้ติดตามชมฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ